5 สัญญาณเตือนว่าแฟนอยากเลิกแต่ไม่กล้าบอกเรา 1. เงียบลงอย่างผิดปกติจากคนที่เคยคุยด้วยทั้งวันกลายเป็นตอบช้าตอบสั้นหรือบางครั้งก็อ่านแต่ไม่ตอบเหมือนความสนใจหายไปทีละนิด 2. เริ่มหงุดหงิดกับเรื่องเล็กๆสิ่งที่เคยคำด้วยกันกลับกลายเป็นเรื่องน่ารำคาญเขาเริ่มตำหนิหรือประชดแทนที่จะพูดดีๆ 3. หลีกเลี่ยงการใช้เวลาอยู่ด้วยกันอ้างว่างานยุ่งเหนื่อยอยากอยู่คนเดียวหรือชวนยังไงก็ไม่มาเหมือนเมื่อก่อน 4. ไม่พูดถึงอนาคตอีกต่อไปจากที่เคยวางแผนเที่ยววางแผนอนาคตด้วยกันตอนนี้กลับเฉยหรือเปลี่ยนเรื่องหนีทุกครั้ง 5. ความใกล้ชิดทางใจกลายลดลงชัดเจนไม่กอดไม่ห่วงไม่แคร์แม้เราจะพยายามเท่าไหร่เขาก็เหมือนอยู่คนละโลก